Men in Blank สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Blank เป็นห่วงเหมือนเดิมอินแปลงอย่างนี้เหรอได้เหรอ ใช่ ขอบคุณมากเพลงชื่อกลัวเธอเหงานะครับ เอาเลยเหรอ อันนี้พิธีกรหน้าใหม่ขวัญใจสาวๆ ย่านทองหล่อเลขกับไม้นะครับ ยานอื่นไม่ได้เลยเหรอ ย่านก่อนนั้นก็จะไปสวนลุม ไปวิ่งไง ออกกำลักายตอนเย็น ชอบสาวๆออกกำลังกาย ใช่ เข้าโจทย์เลยดีกว่า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เคยสงสัยกันไหมล่ะว่าเวลาแอบมองสาวๆเนี่ยเขารู้ตัวหรือไม่รู้กันแน่นะแล้วเวลาถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะมีอาการยังไง ที่สำคัญที่สุดเลยคือมันจะมีสัญญาณอะไรไหมที่จะบอกผู้ชายซื่อๆอย่างเราเนี่ยว่าอย่ามัวแต่มองอยู่เลยจ้ะเข้ามารู้จักกันไว้ดีกว่านะ บอกหน่อยนะ ซึ่งผมเลือกให้พี่มาอยู่โจทย์นี้เพราะว่าผมรู้ว่าพี่ค่อนข้างผูกพันและก็เชี่ยวชาญ เรื่องการทำมอง ทำจริงเอากูมาเป็นพิธีกรแล้วกูมาแก เราเล่นแอบมอง อ่า ซึ่งเอาจริงแอคชั่นการแอบมองเนี่ยมันเกิดขึ้นในสังคมเราบ่อยนะแต่ผมอยากให้มันมองเป็นความแบบมันคือสิ่งที่สวยงาม ถูกต้องโลกนี้ช่างสวยงามปั๊บไปดาป่างามปั๊บไปดาป่า มันคือพี่ตกนี่แหละ ไอ้คำว่าแอบมองของผมเนี่ยมันคือแบบว่าเหมือนเวลาสมมติผู้ชายหรือผู้หญิงแบบสปาร์คหรือเราแบบมองคนนี้ดูดีก็เป็นไปได้ เรามองผู้ชายผมก็เคยเฮ้ยผู้ชายคนนั้นมันดูดีจังแอบมองมันจะมี2แบบคือแบบรู้ตัวไหมว่าโดนแอบมองแล้วก็ทำยังไงต่อ ใช่แล้วก็เราสนใจไหมด้วย อืม เพราะถ้าเกิดผู้หญิงไม่สนใจก็จะมีเรียกอย่างหนึ่งถ้าผู้หญิงสนใจในตัวคนที่แอบมองก็จะมีเรียกอีกแบบหนึ่ง ส่วนตัวพี่บีเขาก็เป็นคนทำแอคชั่นบ่อยแต่ไม่ค่อยแอบหลังๆคือไม่ ตะลึกเลยเหรอมันของขาดไปกันนะอาการอย่างเงี้ย สมมติคุยกับผมอยู่อะกล้อง อ่า กล้องนั้นแอบมองพี่อยู่พี่ขนาดนี้เลยเหรอ มากไปเหรอ เอ้า นี่คือกูมากไปเหรอ มากไปเหรอ เอ้า นี่คือกูมากไปเหรอ เราก็ต้องยิ้มกลับไง มันสยามมึงยิ้มอ่ะ ใช่ ว่า ยิ้มแบบไหน สยามนัดยิ้มไม่ใช่นะ สยามนัดยิ้มไม่ใช่นะ รายการไม่งจะดุด่ากับพี่อะไรเลยพี่ก็มา ไม่ต้องเอาแล้วไปฟังเขาเลยดีกว่า เอาไปเลยเหรอ ไปเลย เริ่มที่อิงเป็นคนแรกอย่างอิงเนี่ยนะจะโดนแอบมองมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวน้อยน่ารักสดใสจนกลายมาเป็นสาวสวยทันสมัยแบบตอนนี้ก็น่าจะยังโดนแอบมองอยู่นะแหมก็เจอแบบอิงเนี่ยใครมันจะไปอดใจได้ล่ะจริงไหมครับปิ๊บปิ๊บ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยใครแอบมองอยู่บ่อยแต่เข้ามาไม่ได้ จริงเหรอ โกหกนะ คุยกันเมื่อกี้ยังไม่ได้ลาสายตาเลย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบอะเหมือนแบบ เพราะว่า เดี๋ยวไม่คือมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมองเรา คือส่วนใหญ่เวลาเจอแบบอายุเยอะๆหน่อยเป็นแบบเสียๆหน่อยแล้วคือบางทีมากับแบบภรรยามากับลูกอะไร แล้วเขายังมามองเราอย่าง นั้น เงี้ย ใช่อันนั้นคือแบบไม่ชอบมาก แล้วน้องเกลล่ะจะว่ายังไง เคยโดนใครแอบมองมั้งไหมนะโอ้ยไอ้บ้าถามอะไรโง่ๆใครเดินสวนกับน้องเกลแล้วไม่มองตามจนเลี้ยวหลังเนี่ยต้องจับมันมานั่งคุยกันแล้วว่ามันเป็นยังไงฮึดูสิเนี่ยดู รู้สึกได้ รู้ตัวปะรู้ตัว รู้ แล้วเวลาถ้าเขามองอ่ะ เราเรียกยังไง คือถ้าน่ากลัวเนี่ยเราจะไม่ ไม่ฟิลที่น่ากลัวคือสมมติเดินในที่เปลี่ยวๆเงี้ยกลางคืนเนี้ย ไปทำอะไรตรงนั้นนะ ไม่ก็เหมือนสมมติเดินแค่ตรงทองหล่อเงี้ยเดินแบบว่าเดินจะย้ายร้านอะไรเงี้ยแค่ตรงนั้นก็แบบย้ายร้านประมาณนั้นเราก็จะมีแบบขับมอเตอร์ไซค์ผ่านก็แบบวิวบ้างแล้วเคยเดินกับพี่สาวก็จะมีแซวแบบว้าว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 แบบนี้ก็มีใช่เป็นจังหวะเลยอะ สำหรับใบเฟิร์นเนี่ยพี่คิดว่าไปไหนยังไงก็ต้องมีคนแอบมองแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะแต่ใบเฟิร์นอาจจะเคยรู้สึกถึงรังสีอำมหิตรังสีความปราบปลื้มเหล่านั้นที่แผ่ออกมาจากสายตาของหนุ่มๆบ้างไหมนะใครเคยแอบมองน้องไว้เนี่ยตั้งใจฟังกันให้ดีเลยนะน้องจะตอบแล้วนะ อย่างใบเฟิร์นก็น่าจะมีคนแอบมองในชีวิต ไม่รู้อ่ะ อย่างกองนี้จริงๆเนี่ยดู ไม่แหกตรงนี้ไม่แหก แล้วแต่จริง ๆ บางทีก็รู้สึกเปิดโหมดบางทีก็แบบคอนเซนเทรตกับอะไรอยู่ก็จะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเพื่อนจะบอกนั้นเขาแบบมองอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่มี awareness นะ แต่เรื่องที่จะแบบไม่เปิดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวทำตัวไม่ถูกรู้สึกว่าเกรง อยู่ที่ว่าคนคนนั้นที่มองเป็นใครด้วยปะ ก็อาจจะเกี่ยวนะ สมมติหน้าตาด่าๆอย่างเงี้ยมองมากแต่พอได้ก็คือแสดงบ้างก็คือคนเขาให้งานแบบสงสารโฟกัสเราเปลี่ยนไหมคำถามแรก ก็อาจจะมี ถ้าเราสนใจ กลับไปดูบ้างว่าแบบเอ๊ะมองเราหรือเปล่าวะเนี่ยก็คุยใช่ไหมแบบ คุยกัน ไม่ได้แบบสนใจรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย คนเห็นเลย คนสุดท้ายเนี่ยเป็นไฮไลท์ของรายการเราวันนี้เลยบอกเลยว่าสตอรี่ของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเอ็งไม่ยอมมองมาใช่ไหมข้าเข้าไปให้เอ็งมองเองก็ได้รายการนักนะพี่รุ้ง
ขอกลับกันนะเราเคยไปแอบมองใครไหม ไม่เชิงขนาดนั้นอะเราจะไม่ค่อยปลื้มใครนอกจากปลื้มตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยแบบอะไรไม่สนเราจะไม่สนใจใคร กูปิดรายการแล้ว ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าผู้ชายแอบมองเราก็จะทำแกล้งเหมือนแบบหยิงๆนิดนึงแบบมันก็จะมีประเภทที่แบบว่ามาแบบสายโจรแอบมองว่ามึงจะเผลอเมื่อไหร่กูจะได้ไปเอากระเป๋า มีด้วยเหรอครับ ไม่มีประเภทที่แบบว่ารู้ตัวว่าเขาแอบมองแต่ต้องทำเป็นไม่รู้เพราะเขินใช่จริง อันนี้แปลว่าเราสนใจเขาด้วยเหมือนกัน เฮ้ยอันนี้ ก็อาจจะใช่ ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเยอะ เราไม่รู้จะทำตัวยังไง เราไม่รู้จะแบบว่าต้องหันไปแล้วแบบไปยิ้มให้เขาเหรอแบบเฮ้ยคุณแอบมองฉันอยู่เหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะมองฉันอยู่แหละเบอร์ไม่หลังอย่างเงี้ยเหรอกูต้องอย่างงี้เหรอ แต่ว่าเราจะเป็นไม่เห็นเลยเหรอ หยิงนิดนึงแบบ แต่ถ้ามากับกลุ่มเพื่อนผู้ชายอย่างเงี้ย ต้องดูหน้าก่อน คือถ้าสมมติว่าผู้ชายคนนี้เป็นแบบน่ารักแล้วก็ตรงสเปคก็คือแบบโอเคไม่เป็นไรมองได้ มันมีลิมิตไหมของการแบบแอบมอง มันก็มีนะคือถ้าแบบอย่างสายตาอะไรเงี้ยอะไร อ๋อไม่ได้ชี้เหรอ ไม่ได้ชี้น้อยร้อนตัวนะเนี่ย ทำไมนี่เป็นคนดูแบบจะชี้อ่ะ คือถ้าจ้องหานั้นคือเดินมาคุยกันเลยดีกว่าเนี่ยเดี๋ยว ยาวมากเลยนะ สมมติไม่มีแฟน ต้องรอเรา สมมติไม่มีแฟนแล้วคนเนี้ยคนที่แอบมองเรามาเราถูกใจด้วย ก็ต้องเหลกลับนิดนึงแบบ เลือกตาใส่เหงื่อ ตาหวานตา มันเป็นไม่รู้ตัวว่าแอบมอง ประมาณนั้นนิดนึงถ้าเขามองมามองกลับมันก็คงแบบคงส่งกันไปส่งกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่คงไม่แบบว่าแบบฉันจ้องเธอขนาดนั้นนะ ทัดหูไหมตัวนิดนึง แบบ ทัดหูไหม คือในงานวิจัยเขาบอกจริงนะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าสนใจผู้ชายเขาจะจับผมเกิน3 ครั้ง อย่างนี้ถ้าสมมติว่าจะจับว่าผู้หญิงคนไหนชอบก็คือจ้องเลย ใช่เขาจับผิด1แล้วนะ1 2 3 yes เขาไม่ขอเบอร์เลย แบบนี้ไม่ได้ ไอ้สบตากันทำไง ถ้าสมมติสปากับคนนี้ใช่ป่ะก็คือเราก็จะแบบว่าเหมือนเล่น MV อะเสยผมแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบเขาจะคิดว่าเราสวยกว่าปกตินิดนึง นี่บอกแล้วทฤษฎีเสยผมเนี่ยเรื่องจริงนะ ใช่เสยผม คือในงานวิจัยเขาบอกจริงนะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าสนใจผู้ชายเขาจะจับผมเกิน3 ครั้ง แล้วเนี่ยในมุมกลับกันมันมีช็อตที่เราแบบแอบมองคนอื่น มี ป ปกติ แล้วทำยังไงอ่ะ ก็ไม่ทำอะไรก็ชอบ ทำอะไรคือถ้าเรามองแล้วเราศพตึ๊ดกลับมา โอ้โห แล้วเราจะเป็นอย่าง ทำไง นี้ ดีอ่ะไม่รู้ เอ้ยเราเคยเป็นวิ่งแซงไปดูผู้ชาย คือผมไม่เคยแอบมอง นี่ไงพอมันได้ระลึกชาติแล้วเข้าใจปะมห้าชอบผู้ชายคนหนึ่งเดินเจอกันทุกวันเราเห็นเขาเนี่ยเราจะรีบวิ่งนะวิ่งแซงเพื่อที่จะให้เขารู้ว่ากูมาแล้วนะ พอวิ่งแซงไปแล้วก็จะไม่หันมามอง เขาไปอยู่ในสายตาของเขา ใช่ให้เขาไปอยู่ในสายตาของเขาเป็นอย่างนี้ทุกวันแล้วทำอย่างนั้นอยู่ประมาณแบบระยะหนึ่งอะแล้วมีวันหนึ่งเว้ยก็เห็นเขาแล้วล่ะแล้วเราก็แซงเข้าไปแล้วเหมือนแบบเดินให้ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏนางเดินมาเว้ยนางก็เดินให้เท่ากับเราแล้วนางก็หันมาถามว่าโทษครับกี่โมงแล้ว เป็นสำเร็จ จีบสำเร็จเคยแบบไปห้างแล้วแบบอยู่ในชั้นเครื่องเขียนอะเขียนปากกาอยู่แล้วคือแบบเหมือนเขาก็มาแบบนึกออกปะมาอยู่อีกฝั่งหนึงอะไรเงี้ยก็คือแบบเขิน แล้วเราก็เอาที่ลองเขียนอยู่เขียนเบอร์แล้ว เดี๋ยวก่อน แล้วก็เดิน อันนี้เคยทำใช่ไหม ใครพูด ไม่ใช่เรานะคนที่พูดคือคนนี้ ไม่เอาไม่จะไปตีหน้าต่อหน้าแขกแล้วมาข้ามน่าเกลียด โตแล้วอ่ะมันไม่อยากมาแบบแรนดอมแบบคุยกับใครมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยมองมามองกลับแล้วมันก็แบบอยู่ๆก็มาขอเบอร์กันเลยแบบมันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอะนะคือถ้าให้ก็คือให้ IG เพราะว่าแบบเราว่า IG มันแบบเหมือนดูไลฟ์สไตล์คนได้อะไรเงี้ยเขาทักมาเราเข้าไปดูแล้วแบบ ไม่ใช่ ไลฟ์สไตล์มันแบบมันไม่ได้มันไม่น่าจะใช่ก็จะได้แบบก็ไม่ต้องตอบหรือแบบไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแอบมอง2 ประเภท แอบมองไปด้วยตัวของเราเองเพราะเขาแบบน่ารักกับตั้งใจให้เขารู้ว่ามอง อยากจะ เพื่อให้ คี เขา คอนแทค เพื่อให้เขารู้พี่ส่งเหมือนกันไหม เพื่อเจอน่ารักส่งเพื่อเจอน่ารักส่ง ส่งทุกคน ส่งยังไงส่ง ส่งก็ กัดปาก ไม่เราต้องรอจังหวะก่อนไม่กัดไม่ก็เห็น เกลแบบกูรับไม่ได้ที่มึงกัดปากกูกัดแล้วเมื่อกี้กัดทำไมออกไปจากห้องนี้เลยคนลุกอะ ถ้าสมมติว่าเขาแอบมองมาแล้วเราสนใจด้วย ทุกอย่างมันจะนิ่งเว้ยเห็นเป็นคนอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเวลาเราเจอคนที่ชอบเราทำตัวไม่ถูกนะ เราจะกลายเป็นผู้หญิงเรียบร้อย แต่ถ้าคนไหนไม่ชอบเราจะกล้าเล่นกล้าแย่อะไรอย่างเงี้ยเอาง่าย ๆ คือด้วยความรู้สึกเราก็พยายามแบบรักษาหน้าเขาเข้าใจหรือเปล่าจะมาแบบเฮ้ย ทันแน่ มองเยอะสิ แล้วสรุปว่าเราเป็นคนโอเคไหมสมมติถ้ามีคนมาแอบมองคือจะไม่ได้รู้สึกว่าโดนคุกคาม ต้องดูว่ามองขนาดไหน เคยไปเที่ยวอังกฤษแล้วก็แบบนั่งอยู่ไฮพาร์คแล้วมันก็มีผู้ชายคนหนึงมายืนจ้องเราอย่างเงี้ยเราแบบเรากลัวมาก อันนั้นน่ะเรียกว่าคุกคามมันประมาณ
จริงเหรอ หรือว่าเคยมาปะ มันมีคนยิ้มแบบมัน แต่ไม่เอาใหม่ขออีกทีนี้ ก็คือมองหมดแบบมองไม่หยุดทุกครั้งที่เราหันไปก็คือเขามองอยู่ ไม่อย่างนั้นก็จะเกินเบอร์ไปเนาะไม่ควร กลัว อันทิปก็น่าจะเป็นแบบหมายถึงว่าข้อคิดของการแอบมองก็คือเหมือนกับเราต้องให้เกียรติด้วยนะในการมอง ใช่ ใช่ไหมเราส่งสัญญาณไปได้แต่เราต้องส่งแบบไม่ใช่ aggressive ไปอะถ้าเขาไม่โอเคก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่โอเค อาจจะหาวิธีอื่นอาจจะ DM ไปทีหลังอาจจะหาเพื่อนหา connection อะไรทีหลังได้ แต่สุดท้ายก็คือว่านั่นแหละขึ้นอยู่กับจิตนามากกว่า คือเรามองว่ามองได้ มองได้จริงๆเราว่ามองได้นะ ก็ต้องมองแบบให้เกียรติผู้หญิงด้วย ถามแทนพี่บีนิดนึงพี่บีชอบมองแล้วกัดปาก เราไล่ที่กันไหม มองแล้วกัดปากมันน่ากลัว คือถ้าเป็นผู้ชายที่แอบมองก็คืออย่างแรกเลยถ้าสมมติคุณมีแฟนคุณต้องเนียนคุณต้องอยากให้แฟน ไม่ได้ห้าม ไม่ใช่ต้องไม่ทำเหรอ ทำได้แต่ต้องเนียน เพราะถ้าไม่เนียนเดี๋ยวอิงจะมองแล้วก็ บวกเดี๋ยวอิงบวก เอาไม่ได้เอาอิงบวกเหรอเอาอิงบวกเหรอ แต่ว่าถ้าผู้ชายสมมติมองแล้วถ้าผู้หญิงอะมองกลับมีการเสยผมเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็แปลว่าสัญญาณมาดีแหละบวกต่อได้ ชอบคำว่าบวกมาก แฮชแท็กอิงบวกอ่ะสุดท้ายให้พี่บีบอะขอโทษละกันกับสิ่งที่คนที่เคยคุกคามไป เอางี้เลยเหรอทำจริงเอากูมาเป็นพิธีกรแล้วกูมาแก้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษใครที่เคย กัดปากใส่ไป ขอโทษนะครับเฮ้ยเราก็เพิ่งรู้นี้ว่าบางคนเรานึกว่าเขาไม่รู้ตัวจริงๆนะแต่จริงๆผู้หญิงเขารู้ตัวนะ เพราะว่ามันเกิดจากว่าเขาวางตัวไม่ถูก ใช่ แต่ทฤษฎีเสยผมจริงนะเท่าที่คุยวันนี้จริงนะ เคยดูงานวิจัยแล้วเรื่องนี้จ ใช่ ริง ใช่ว่าผู้หญิงถ้าสนใจใครแล้วเสยผมแล้วเรียกอะไรนะ ปัดผมมา ปั ตั ด ด ผม แต่สุดท้ายก็คือการมองมันต้องมองอยู่ในระดับที่มันแบบ ให้เกียรติกัน แต่ว่ามันอย่าให้มันแบบรู้สึกว่าลุกล้ำหรือเป็นพิษเป็นภัยอะไร แล้วสาวๆก็แอบมองผู้ชายด้วยเหมือนกัน ก็มีด้วยนะ อืม ก็มีหลากหลายมุมมากคอมเมนต์นะเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยที่เราคุยกันก็มีคอมเมนต์มาจากข้างล่างจริงๆนะครับเราอยากรู้อะไรด้วยเหมือนกันคนเราจะ subscribe ช่องมีนาคมกันเลยได้ไหมคนเราจะ subscribe ช่องมีนาคมได้ตอนนี้ได้ไหมคนเราจะ subscribe และกดกระดิ่งมีนาคมได้ไหมแล้วฉันต้องรอเธออย่างนี้ถึงเมื่อไหร หลงรักอะลืมความเร็วที่มีทั้งหมดไปเลย ขอโทษนะครับ